สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันเต็มไปหมดเลยมาดูสิครับตัวอะไรบ้างนี่พิงไดโนเสาร์บัฟฟาโลOrange buffalo. Turtle. เต่าHorse ม้า Buffalo ควาย Turtle Frog กบ Lion Pink Cloud Blue cloud Lion Frog โอเคบ๊ายบาย